แล้วก็เหมือนควันไฟ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาต้มข้าวต้มมัดกันนะคะอันนี้เป็นข้าวต้มมัดที่เราทำเสร็จเรียบร้อยไปแล้ว1 อันแต่ที่เราจะมาทำข้าวต้มมัดวันนี้ก็เพราะว่ากล้วยเรามีเยอะมากเลยเรามีกล้วยหลายหวีมากเลยก็เลยจะมาทำเป็นข้าวต้มมัดนะคะงั้นเราก็จะมาเริ่มมัดที่2กันนะคะเริ่มจากการวางใบตองแล้วจากนั้นก็เอากล้วยลงวางแค่1ชิ้นแล้วก็เอาข้าวใส่ประมาณ2 ช้อนค่ะใบตองที่ดีนะคะจะต้องตากแดดไว้สักประมาณ 2-3 ชั่วโมงก่อนไม่งั้นก็เอาไปเขาเรียกว่าอะไรเอาไปผิงไฟให้มันเหนียวมีความเหนียวมากขึ้นเพราะว่าของเราจากที่เราทำก็คือใบตองกรอบมากค่ะแล้วก็แตะเลยเพราะว่าใบตองที่เราใช้อันนี้นะคะเราเอามาจากสดๆจากต้นเลยคือแบบรีดจากต้นมาแล้วก็มาใช้เลยเพราะงั้นใบตองมันก็จะกรอบนะคะแต่มันก็ได้อยู่นะคะเพราะว่าเราก็สามารถที่จะห่อ2 ชั้นได้แต่ว่าสิ่งที่ยากที่สุดของเราสำหรับเราก็คือการที่เอาตอกหมุนเขาเรียกว่าอะไรเขาเอาตอกมาจุ่มน้ำใช่ไหมแล้วก็เอามาหมุนนั่นแหละเราทำไม่เป็นนะคะเราก็เลยต้องหมุนห่อข้าวต้มแทนซึ่งปกติแล้วคนทั่วไปเขาก็จะทำหมุนตอกแค่2 อันนะแต่ว่าของเราก็คือ3 อันไปเลยจ้าเพื่อความแน่ใจจริงเพราะว่าเราไม่รู้ว่าที่เราทำมันแน่นหรือเปล่าเสียงที่เราพูดในคลิปนี้นะคะตอนนี้ก็คือกำลังใส่รีเทนเนอร์อยู่นะเผื่อบางคนฟังแล้วขัดหูเผื่อบางคำอาจจะพูดไม่ชัดอะไรอย่างนี้แต่เราลืมออกตัวไปนะคะว่าอันนี้ก็คือเราเพิ่งทำห่อข้าวต้มมัดครั้งแรกก็คือนั่นเลยค่ะตามรูปเลยก็คือทำไม่เป็นนะคะห่อข้าวต้มบางชิ้นก็คือเล็กแต่บางชิ้นก็คือใหญ่แล้วก็มามัดกันก็คือไม่เท่ากันเลยค่ะหลังๆก็คือใส่กล้วยประมาณ3 ช้อนอะไรวะ ใส่ข้าวประมาณ3 ช้อนแล้วก็กล้วยแค่1 ชิ้นเราใส่ข้าวเยอะๆเพราะว่าแม่บอกว่าข้าวเหลือเยอะมากแล้วก็เลยใส่ไปเลยจ้า3 ช้อนเน้นพูนซึ่งผลลัพธ์ก็คือรอฟังท้ายคลิปได้เลยเพราะว่าคลิปนี้ของเรามีคนมารีวิวให้ค่ะแต่ว่าจะเรียกว่าบังคับรีวิวก็ได้นะคะเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเห็นแล้วเขาไม่กล้ากินนะฟังแล้วก็แอบน้อยใจนะคะเพราะว่าเราตั้งใจทำไปมากเลยอันนี้จริงๆ serious เราตั้งใจทำจริงๆนะคะถึงแม้ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาดูน่ากลัว น่ากลัวไปนิดนึงก็ตามหลังจากนี้เราก็จะให้เพื่อนๆดูวิธีการห่อข้าวต้มมัดแบบเพลินๆยาวๆนะคะนี่นะคะตอนนี้ก็คือข้าวหมดจานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ได้ห่อข้าวต้มมัดมาประมาณ6-7 ห่อได้แล้วเราก็จะเติมข้าวอีกนะคะเพราะว่ามีข้าวเยอะมากจริงๆจำไม่ได้แล้วนะคะว่านี่คือข้าวจานที่เท่าไหร่ตอนนี้กล้วยก็หมดไป1 หวีแล้วนะคะถึงเวลามาเติมกล้วยกันค่ะแต่ว่าหวีนี้รู้สึกว่ามันจะยังงอมไม่พอนะคะถ้าให้ดีกว่านี้ก็น่าจะให้งอมกว่านี้ให้มันมีตรงปลายแบบดำเยอะกว่านี้น่าจะหวานกำลังดีนะคะครั้งนี้เราจะไม่ใช้กล้วยจนหมดหวีนะคะเพราะว่าอันนี้คือข้าวจานสุดท้ายแล้วทั้งหมดนี้ก็คือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยดูจากปริมาณแล้วยังไงเราก็น่าจะหั่นกล้วยเยอะเกินไปนะคะเพราะงั้นกล้วยมันจะต้องเหลือแน่ๆเราก็เลยคิดว่าอย่างน้อยเราจะต้องใส่กล้วย4 ชิ้น กับข้าว3 ช้อนนะคะเพื่อความพอดีซึ่งการตัดสินใจใส่กล้วย4 ชิ้นใน1 ห่อนั้นเป็นการตัดสินใจหลังจากที่เราได้ใส่กล้วย2 ชิ้นลงไปใน1 ห่อแล้วนะคะแล้วมันเหลือพอดีเราก็เลยคิดว่านี่แหละใส่เลยชิ้นไหนที่เราใส่กล้วยเยอะนะคะเราจะทำแค่ชิ้นเดียวแล้วก็มัดเลยนะคะเพราะว่ามันมัดไม่ได้ชิ้นไหนที่ใส่กล้วยเยอะเป็นพิเศษเรารู้สึกว่า
มันภูมิใจมากมันรู้สึกว่านี่แหละมันคือความอร่อยมันคือความหวานจากกล้วยที่มันออกมาจนฉ่ำกัดลงไปแล้วข้าวเหนียวนุ่มหนึบพอดีนี่มันคือที่สุดของคำว่าอร่อยและนี่คือรูปโฉมข้าวต้มมัดทั้งหมดที่เราทำนะคะซึ่งก็จะมีกองใหญ่เนี่ยเป็นกองที่ใส่กล้วยแค่1ชิ้นแล้วก็กองถัดมาเป็น2ชิ้นแล้วก็มัดใหญ่สุด2มัดนั้นคือ4ชิ้นนะคะแต่เราก็จะมานับต่อว่าเราได้ทั้งหมดกี่มัด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทุกคนคะเมื่อกี้เราบอกว่ากองฝั่งขวามือนี้ที่มี4ชิ้นนั้นเราใส่กล้วยทั้งหมด2ชิ้นใช่ไหมแต่ที่จริงคือไม่ใช่มันคือมีทั้งหมด3ชิ้นเราใส่กล้วยในอันนั้น3ชิ้นแล้วก็อันที่ใหญ่ที่สุด2ชิ้นนั้นคือมีกล้วยทั้งหมด4ชิ้นนะคะนี่คือ2อันนี้ใส่กล้วย4ชิ้น10 11 12 13 14 15 16ข้าวต้มมัดเราทำได้ทั้งหมด16ชิ้นนะคะส่วนอันนี้อยู่ในหม้อเป็นของที่แม่เราทำนะคะนับได้11ชิ้นต่อไปนะคะเราจะมาก่อไฟเพื่อที่จะต้มข้าวต้มมัดกันนะคะที่เราใช้เป็นเตาฟืนในการต้มข้าวต้มมัดนะคะเพราะว่าไฟมันแรงกว่าแล้วก็ระยะเวลาที่เราใช้ต้มข้าวต้มมัดนี้มันนานมากนะคะกว่าข้าวจะสุกก็เลยวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ประหยัดค่าแก๊สได้เยอะนะคะพอไฟลุกแล้วเราก็จะเริ่มตั้งหม้อของแม่ขึ้นก่อนนะคะเพราะว่าหม้อเราใบเล็กมากแล้วก็ใช้หม้อนี่แหละค่ะหม้อขลังของบ้านเราเป็นหม้อที่ใช้มานานแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะมันใช้ได้อยู่หลังจากที่เราเทน้ำจนท่วมข้าวต้มมัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะใช้ใบตองจุ่มน้ำนะคะมาปิดไว้เพื่ออะไรไม่รู้อะแม่เป็นคนบอก น่าจะเพื่อให้มันสุกเร็วๆนะคะแต่มาคิดย้อนหลังดูแล้วทำไมดิฉันไม่ใช้ฝาหม้อซึ่งมันมีฝาหม้อเพื่อปิดแต่ทำไมไม่ใช้แต่ความจริงแล้วแม่อาจจะอยากได้ความกลิ่นหอมของใบตองอ่อนๆก็อาจจะเป็นไปได้นะผลลัพธ์ก็คือดิฉันไม่ได้ทำให้มันหอมแต่ดิฉันทำให้มันไหม้อย่างใดก็แล้วแต่เราได้ทำการต้มข้าวต้มจนสุก1หม้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะค่อยๆตักขึ้นอย่างระมัดระวังแล้วก็จัดใส่จานเตรียมรับประทานได้เลยนะคะมาต้มหม้อต่อไปกันเลยนะคะอันนี้ก็คือมัดของเราเองซึ่งใหญ่มากเริ่มต้มไปเลยข้าวต้มโผล่ขึ้นมาเหนือหม้อนะคะคือมีแววมากๆเลยแล้วก็ใช้ใบตองชุบน้ำมาปิดเหมือนเดิมนะคะมีแววใบตองไหม้รอบ2แน่ๆเลยหม้อที่2สุกแล้วก็เอาหม้อที่3ลงต่อไปเลยค่ะนี่คือ
จะค่ำแล้วกลัวน้ำไม่ท่วมข้าวต้มมัดนะคะ ก็เลยเอามาเทอีกแต่ดูเหมือนข้าวต้มมันลอยๆยังไงไม่รู้อ่ะนี่คือข้าวต้มมัดหม้อที่2นะคะนี่คือของเราที่ทำเสร็จแล้วนะคะมีปลีบ้างเนาะช่วงต่อไปนี้จะเป็นการรีวิวข้าวต้มมัดจากพี่สาวเรานะคะ มันก็แฮกข้อมูลด้วยสิ ก็แค่ไม่กล้ากิน หยุมเอาดอกอะไรเสือ แล้วจะมันละเอียดนะแล้วก็ห่อเจอด้วยยาหนังมันเข้ายังมันเจ็บ ป้าบสุกแหม่ป้าบสุกเห็นบ่เอาไปต้มไหม มันเป็นข้าวสารอยู่บ้าง มึงเปิดออกมาก่อนว่ามันมีกล้วยเกี๊ย บอกว่ามันยังแน่นอยู่เดี๋ยวเอาไปต้มไหม โอ้มือ แข่งกับข้าวหน้าแล้วเจอแม่ว่าพ่อกินอยู่แล้วนะ แข่งวิสักเป็นเม็ดข้าวสารอยู่แม่กินมึงปุ๊บ โอ้ เต้ตัวอื่นมันก็สิสุกอีบ่ เบิ่งโทรศัพท์ที่นี่มันนะ คือเสียงมิดแล้วซะเสียงโทรทัศน์มิดละ กว่าจะได้กินเสายากกว่ากูละม้วนได้แต่ละหมักตอกเด้อนี่ เฉพาะจังเหมยเนาะ เขาเฮ็ดขึ้นนี่ละตั้งกองกิน คิดตัวใดดีกว่า ถูกเยอะ สุกอยู่หากล้วยไม่เจ ใช่ อ ไหมของแม่มีคุยนะ อันนี้คือกล้วยหวีไหน เอากูกระบลืม หวีที่มันงอมๆไหม เออ โชว์กล้วย เหนียวไหม เหนียวมากข้าวเยอะมาก เข้าหลายคนเนาะ มึงต้องกินอันนั้นน่ะห่อนั่นน่ะกล้วย4 อัน แล้วก็เหมือนควันไฟ มึงรีวิวหรือมึง